เหตุที่ต้องมีพระพุทธองค์และธรรมวินัยอยู่ในโลกภิกขุทั้งหลายถ้าธรรมชาติ3อย่างเหล่านี้ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซร้ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะและธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลกธรรมชาติ3อย่างนั้นคืออะไรเล่าคือชาติชราและมรณะภิกขุทั้งหลายธรรมชาติ3อย่างเหล่านี้แลถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้วไซร้ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะและธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลกภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุใดแลที่ธรรมชาติ3อย่างเหล่านี้มีอยู่ในโลกเพราะเหตุนั้นตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะและธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วจึงต้องรุ่งเรืองไปในโลกผู้ช่วยให้รู้อริยสัจนับเนื่องอยู่ในบุคคลผู้มีอุปการะมากภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคล3จำพวกเหล่านี้มีอยู่3จำพวกเหล่าไหนเล่าภิกขุทั้งหลายบุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วได้เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะภิกขุทั้งหลายบุคคลนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะมากต่อบุคคลนี้ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นอีกบุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วได้รู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้ภิกขุทั้งหลายบุคคลนี้ชื่อว่ามีอุปการะมากต่อบุคคลนี้ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นอีกบุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วได้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่ภิกขุทั้งหลายบุคคลนี้ชื่อว่ามีอุปการะมากต่อบุคคลนี้ภิกขุทั้งหลายบุคคล3จำพวกเหล่านี้แลชื่อว่าบุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคลภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าไม่มีบุคคลอื่นที่มีอุปการะมากต่อบุคคลยิ่งไปกว่าบุคคล3จำพวกนี้ภิกขุทั้งหลายสำหรับบุคคล3จำพวกนั้นบุคคลจะกระทำปฏิการะได้โดยง่ายหามิได้แม้ด้วยการอภิวาทการลุกขึ้นยืนรับการทำอัญชลีการทำสามีจิกรรมและการตามถวายซึ่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจยะเภสัชบริขารแลการรู้อริยสัจไม่เป็นสิ่งสุดวิสัยทั้งในอดีตอนาคตปัจจุบันล้วนมีการประกาศอริยสัจตามเป็นจริงภิกขุทั้งหลายในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดประกาศธรรมที่ตนรู้ดียิ่งแล้วตามเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านประกาศแล้วซึ่งความจริงอันประเสริฐ4อย่างในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักประกาศธรรมที่ตนรู้ดียิ่งแล้วตามเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านจักประกาศซึ่งความจริงอันประเสริฐ4อย่างในการเป็นปัจจุบันนี้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดประกาศอยู่ซึ่งธรรมที่ตนรู้ดียิ่งแล้วตามเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านย่อมประกาศอยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐ4อย่างความจริงอันประเสริฐ4อย่างนั้นเหล่าไหนเล่า4อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิดมีบุคคลบวชแล้วรู้อริยสัจ
ทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันภิกขุทั้งหลายในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตกุลบุตรเหล่าใดออกจากเรือนบวชแล้วเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนได้รู้พร้อมยิ่งแล้วตามเป็นจริงกุลบุตรทั้งหมดนั้นได้รู้พร้อมยิ่งแล้วซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตกุลบุตรเหล่าใดจักออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนจักรู้พร้อมยิ่งตามเป็นจริงกุลบุตรทั้งหมดนั้นก็จักรู้พร้อมยิ่งแล้วซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างและในการเป็นปัจจุบันนี้กุลบุตรเหล่าใดออกจากเรือนบวชอยู่เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนรู้พร้อมยิ่งอยู่ตามเป็นจริงกุลบุตรทั้งหมดนั้นก็รู้พร้อมยิ่งอยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิดทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันล้วนแต่มีการรู้อริยสัจภิกขุทั้งหลายบุคคลทั้งหลายเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามในการยืดยาวฝ่ายอดีตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วตามความเป็นจริงบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดก็ได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วตามความเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกขุทั้งหลายบุคคลทั้งหลายเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามในการยืดยาวฝ่ายอนาคตจักรู้พร้อมเฉพาะตามความเป็นจริงบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดก็จักรู้พร้อมเฉพาะตามความเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกขุทั้งหลายบุคคลทั้งหลายเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามในการนี้รู้พร้อมเฉพาะตามความเป็นจริงอยู่บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดก็รู้พร้อมเฉพาะตามความเป็นจริงอยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐเรื่องทุกข์ความจริงอันประเสริฐเรื่องเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ความจริงอันประเสริฐเรื่องความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และความจริงอันประเสริฐเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคะกรรมอันเป็นเครื่องทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้